เมนูเนี้ยคือน้องขอเยอะมากยำมาม่าหมูยอไปทำกันลูกค้าเอาแบบไม่ปลาร้านะครับน้ำมะนาวพริกผงวิเศษน้ำเชื่อมสูตรผีบอกใส่ลงไปใส่น้ำปลานะครับพี่จะใส่ผงไวๆลงไปด้วยนะครับเพิ่มความหอมจากนั้นคนให้เข้ากันเลยนะครับทุกคนใส่เส้นมาม่าใส่เห็ดหูหนูขาวใส่หอมแดงขึ้นช่ายและผักชีตามด้วยแครอทแต่งสีลงไปมะเขือเทศปูอัดใส่หมูยอเสร็จแล้วครับน่ารับ